ดีค่ะพี่พิมพ์ค่ะ มาจะกัดหูหนู ค่ะวันนี้เราอยู่ในช่องคนรักหมารักแมวขอนแก่นค่ะ วันนี้เราขอเสนอน้องลักกี้นะคะ ขอทำเมื่อกี้หน่อยแล้ว อันนี้เป็นลูกค้าประจำของเราเองเลยนะคะ มาทุกอาทิตย์ค่ะอาทิตย์น้องขนฟูฟรูมา เราจะสนิทกับพวกหนูใช่ไหมคะ ใช่ ลักกี้มาอาบน้ำตัดขนนะคะ อาทิตย์ละค อาบ รั้ง น้ำเฉย อาบ ๆ น้ 3-4 เดือนครั้ง ำตัดขน3-4 เดือนครั้งอาบน้ำมาทุกอาทิตย์ ละครั้ง ลักกี้สงสัยจะหลับแล้วมั้งเนี่ยสงสัยจะหลับมั้ง ไปไม่กัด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  บายบายลักกี้ก่อนเร็ว น้องลักกี้นะคะ เป็นพันธุ์ปอมเมอริเนียนนะคะปอมเมอริเนียนที่ดูข้างหลังสิแล้วอืมมาอาบน้ำอาทิตย์ละครั้ง ตัดขน3-4 เดือนครั้ง ใช่ไหม พันธุ์ปอมเมอริเนียน ทำปอมเลนลีเนี่ยน้องลักกี้นี่น้องลักกี้ มันค่าจะหลับ น่ารักไหม มันค่าจะหลับเลยดู ใต้ท้องรถมาแน่เลยดำ อืม